สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมานำเสนอเกมที่ง่ายที่สุดในวงการเกมที่ง่ายที่สุดในวงเกมที่ง่ายที่สุดในสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมานำเสนอเกมที่ดีที่สุดในวงการที่ชื่อว่า Celeste อย่างแรกเลยเกมนี้เกี่ยวกับอะไร Celeste เป็นเกมที่หมุนรอบภารกิจของหญิงสาวคนหนึ่งที่จะปีนภูเขา Celeste Mountain ให้สำเร็จเพื่อที่จะพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าเธอสามารถทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตให้สำเร็จได้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้กับปีศาจภายในใจของตัวเองที่ถูกปลุกให้มีชีวิตขึ้นมาและถูกนำมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงก่อนนะครับดูก็รู้ว่าเกมนี้เป็นเกมที่เรียบง่ายมากๆเลยเล่นสบายๆไม่ชวนหัวร้อนเลยแม้แต่นิดเดียวเกมนี้มีแฟนคลับมากมายทั่วโลกเพราะว่ามันสำเร็จในการสร้างเกมเพลย์ลูปที่ยากแต่ยุติธรรมหมายความว่าทุกๆครั้งที่คุณตายมันจะมาจากความผิดพลาดของคุณเองไม่ใช่เพราะว่าเกมมันสุ่มหาเหวอะไรมาทำให้คุณตายหรือว่ามีทีมกากพาคุณแพ้ทั้งหมดนี้มาพร้อมกับเรื่องราวที่ลึกซึ้งสะท้อนถึงการต่อสู้ภายในจิตใจของมนุษย์โดยที่เนื้อเรื่องถูกเล่าผ่านความยากของเกมเพลย์บอกได้เลยว่าเกมนี้เป็นสิ่งพิเศษสำหรับหลายคนที่คุณอาจไม่รู้จักหลังจากวิดีโอนี้คุณอาจจะได้เกมเล่นที่เหนือกว่าเกมหมาที่นิยมเล่นกันอยู่ทุกวันนี้ก็ได้ Celeste เป็นเกมแพลตฟอร์มเมอร์ที่เป้าหมายของคุณคือการกระโดดและการเคลื่อนที่ข้ามอุปสรรคต่างๆจนกว่าจะจบด่านในเกมนี้คุณมีท่าเคลื่อนไหว4ท่าซึ่งก็คือการวิ่งการกระโดดการปีนและการพุ่งโดยคุณจะสามารถกำหนดทิศทางการพุ่งได้แต่ว่าไม่สามารถกำหนดระยะทางการพุ่งได้ทุกอย่างในเกมนี้จะหมุนรอบ4ท่านี้โดยแต่ละด่านจะมีเมคานิกท้าทายใหม่ๆที่ไม่ซ้ำกันบอกได้เลยว่าเกมนี้ไปได้ไกลมากในด้านความสร้างสรรค์ของการดีไซน์ด่านสิ่งที่คุณจะเจอในด่านแรกคือพวกแท่นไฟแดงที่จะพาคุณเดินทางไปอีกจุดหลังเหยียบและถ้าคุณเลือกที่จะกระโดดตอนที่แท่นมันไปสุดทางแล้วคุณจะสามารถยิงตัวเองไปไกลๆได้เกมนี้เรียกได้ว่าถูกสร้างมาจากเมคานิกต่างๆที่ด้วยตัวมันเองเรียบง่ายมากๆแต่พอเอามาผสมกันเยอะๆทั้งหมดกลายเป็นการดีไซน์ด่านที่น่าสนใจนี่ดูด่านหนึ่งอาจจะมีสิ่งที่ผมเรียกว่ากล่องอวกาศที่ทำแบบนี้ได้ส่วนอีกด่านอาจจะมีพวกฟองสบู่ที่ทำแบบนี้ได้อ๋อแล้วดูนี่200 IQ ชิบหายเลยใช้ขอบด่านเป็นตัวรีเฟรชพุ่งเกมนี้ดูก็รู้ว่าสร้างมาแบบฉลาดมากๆคู่ควรกับเรตติ้งที่ผมวางไว้บนหน้าจอว้าวเป็นเกมดีไซน์ที่ยากแต่ยุติธรรมแถมชวนให้ผู้เล่นคิดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและเรียนรู้ด้วยว่าควรไปต่อยังไงตามที่เกมมันบอกเลยว่าอย่าอายกับจำนวนความตายเพราะนั่นหมายความว่าคุณกำลังเรียนรู้อยู่พูดถึงเรื่องตาย Oh my fucking god ดูก็รู้นะครับว่าเกมนี้มันโคตรยากเห็นได้ชัดว่าเกมนี้เป็นเกมที่ต้องอดทนสุดๆแต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นการเอาชนะความยากที่มาจากสิ่งที่ยุติธรรมนะเพราะว่าทุกๆครั้งที่คุณตายในเกมนี้มันจะมาจากคุณและคุณเท่านั้นคือมันไม่มีอะไรในเกมนี้เลยที่เหนือจากการควบคุมของคุณเช่นทีมกระจอกหรือทีมกระจอกทุกๆความล้มเหลวคือการเรียนรู้และการเรียนรู้คือการเติบโตยิ่งถ้าคุณอยากเก็บไอ้พวกสตรอเบอรี่เนี่ยยิ่งได้เติบโตเลยสตรอเบอรี่ในเกมนี้เป็นสิ่งที่คุณสามารถเลือกที่จะเก็บได้โดยที่เกมไม่บังคับพวกมันจะถูกซ่อนอยู่หลังความท้าทายที่สูงขึ้นหรือโมเมนต์ที่ต้องตาดีๆส่วนถ้าคุณเลือกที่จะพิชิตไอ้พวกเลเวล B ไซส์หรือว่า C ไซส์แล้วก็ในเกมนี้คุณจะล้มเหลวและตายเยอะสะท้อนถึงกระบวนการการเรียนรู้ที่กว่าจะได้ดีต้องล้มเหลวไปไม่รู้กี่ครั้งเรียกได้ว่าหนึ่งในหัวใจหลักของเกมเพลย์ลูปในเกมนี้คือการเรียนรู้จากความผิดพลาดนอกจากความสนุกและความสะใจหลังจากผ่านมันไปได้แล้วความยากยังคงเป็นเครื่องมือที่เกมนี้ใช้เชื่อมขับในเรื่องอีกด้วยอย่างที่ผมบอกไปตอนแรก Celeste เป็นเกมที่เกี่ยวข้องกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เดินทางมายัง Celeste Mountain เพื่อที่จะพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าเธอสามารถสำเร็จในบางสิ่งบางอย่างในชีวิตได้พบกับแมเดลีนหญิงสาวที่มายังภูเขาลูกนี้พร้อมกับความทุกข์และความวุ่นวายมากมายที่แบกเอาไว้ในหัวใจเธอได้ตัดสินใจว่าการปีนและการพิชิตภูเขาลูกนี้จะทำให้เธอได้รับรู้ถึงความรู้สึกประสบความสำเร็จในบางอย่างสักทีแต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือภูเขานี้เป็นภูเขาเหนือธรรมชาติมีพลังวิเศษมากมาย
สามารถนำปีศาจภายในใจของคนออกมาให้มีชีวิตและตัวตนได้หมายความว่าการปีนเขานี้จะเป็นการท้าทายทั้งด้านกายและจิตใจของมาเดลีนความยากของเกมเพลย์สะท้อนถึงความยากของสิ่งที่มาเดลีนกำลังเผชิญอยู่ตอนที่มาเดลีนสู้เราก็สู้ตอนที่มาเดลีนล้มเหลวและเรียนรู้จากความผิดพลาดเราก็ล้มเหลวและเรียนรู้เช่นกันท้ายที่สุดแล้ว Celeste Mountain เป็นสถานที่แห่งการเยียวยาและขั้นตอนแรกของการเยียวยาคือการระบุและเผชิญหน้ากับปัญหานี่แหละครับคืออีกมิติหนึ่งของเกมนี้ที่ทำให้คนมากมายหลงรักเกมนี้นักหนาเบื้องหลังเกมเพลย์ที่ดีไซน์มาอย่างสร้างสรรค์และสนุกคือเรื่องราวที่กินใจอย่างยิ่งพูดถึงประเด็นสุขภาพจิตอย่างละเอียดอ่อนและมีเกียรติการปีนเขาของมาเดลีนก็คือการปีนเขาของเราเช่นกันโดยอุปสรรคทั้งหมดถูกสร้างขึ้นมาจากสิ่งเลวร้ายที่อยู่ในหัวของมาเดลีนและการปีนเขานี้ก็เปรียบเสมือนการพิชิตสิ่งเลวร้ายเหล่านั้นสุดท้ายแล้วเกมนี้สอนในคุณค่าของความอดทนและความกล้าหาญที่จะระบุและเผชิญหน้ากับปัญหาแทนที่จะระงับมันไว้หรือวิ่งหนีมันบอกถึงความสำคัญของการยอมรับในทุกด้านของตัวเองทั้งด้านที่ดีและด้านที่ทุกข์เพื่อที่จะนำไปสู่การเติบโตและการทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นการเติบโตและการเรียนรู้ผ่านการเอาชนะความยากลำบากและความล้มเหลวคือหนึ่งในหัวใจหลักของเกมนี้พวกเราทุกคนมีความทุกข์ในใจมากมายหน้าที่ของเกมนี้คือการมอบมุมมองเกี่ยวกับการจัดการกับความทุกข์เหล่านั้นสอนว่าสุดท้ายแล้วการยอมรับจุดบกพร่องและการค้นพบตัวเองคือหนทางเดินหน้าต่อไปแม้ว่าบางทีตัวเราเองอาจเป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณไม่สามารถโยนส่วนหนึ่งของตัวเองทิ้งไปได้คุณได้แต่เติบโตไปกับมันถ้าคอนเทนต์แบบนี้ถูกใจคุณอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe พร้อมกดกระดิ่งและแชร์นะครับมันช่วยได้มากเลยผมมองหาเกมดีๆที่มีคุณค่าที่จะติดอยู่กับคุณหลังเครดิตเลื่อนผ่านไปแล้วอยู่เสมอสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ผมมองว่าวิดีโอนี้จะทำให้คุณอยากลองมันดูบ้างเพราะมันไม่ใช่เพียงแค่เกมธรรมดาแต่เป็นประสบการณ์ที่ลึกซึ้งและกินใจอย่างยิ่งสำหรับคนที่เล่นไปแล้วลองเล่นดูอีกทีไหมครับคุณอาจได้มุมมองแปลกใหม่ที่พลาดไปในครั้งแรกหากมีความคิดเห็นหรือมุมมองใดๆเกี่ยวกับเกมนี้ให้ทิ้งมันไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับและจงจำไว้ว่าพวกเราทุกคนล้วนมีกำลังภายในที่จะเอาชนะภูเขาของตนเองเสมอ